ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ระบบเทรด5นาทีที่ใช้ในส่วนของแนวรับแนวต้านแล้วก็การ Breakout Pullback ในการเทรดนะครับเป็น Price Action ล้วนๆกราฟตัวอย่างในวันนี้ก็คือในส่วนของกราฟทองนั่นเองและไทม์เฟรมที่เราจะใช้เป็นหลัก4ชั่วโมงกับ5นาทีถ้าเกิดว่าท่านเป็นมือใหม่ท่านก็สามารถที่จะดูซ้ำได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะพิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับระบบเทรด5นาทีตัวนี้ก็จะใช้ Little Time Frame Analysis นะครับหรือว่าการวิเคราะห์กราฟด้วย2 Time Frame ขึ้นไปซึ่งตัวของ Time Frame หลักคือ4ชั่วโมงเราจะใช้สำหรับในการดูในเรื่องของแนวรับแนวต้านและแนวโน้มนะครับแนวรับต้านแล้วก็แนวโน้มส่วนใน Time Frame เล็กก็คือในส่วนของ5นาที ตัวของ5นาทีตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เพื่อที่จะหาจุดกลับตัวจากแนวโน้มขาขึ้นเป็นขาลงหรือว่าขาลงเป็นขาขึ้นระบบเทรดนี้ไม่ค่อยยากเท่าไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่คุณก็ควรที่จะ back test ก่อนแล้วค่อยนำไปใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยแล้วกันตอนนี้ผมอยู่ที่กราฟทองเวลา4ชั่วโมง ซึ่งตัวของทองคำตอนนี้คุณต้องหาอันดับแรกก็คือตอนนี้มันเป็นแนวโน้มอะไรอย่างในกราฟตอนนี้นะครับคุณก็จะเห็นได้ว่าจุดต่ำสุดมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆและจุดสูงสุดก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นก็คือตอนนี้ตัวของกราฟทองเป็นในส่วนของขาขึ้นนั่นเองถ้าเกิดว่าเราเห็นกราฟแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทำให้เราทราบได้ว่าตอนนี้ราคาแนวโน้มมันเป็นในส่วนของขาขึ้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปส่วนมากแล้วก็เป็นตัวของ Price Action พื้นฐานนะครับนั่นก็คือเราจะรอให้ราคาเนี่ยกลับมาทดสอบที่แนวรับหรือว่าแนวต้านของเราเพราะฉะนั้นเราจะตีเส้นไว้ที่จุดสูงสุดตรงนี้ตอนแรกมันเป็นแนวรับก่อนและพอราคาสามารถทะลุขึ้นไปได้เขาก็จะเรียกว่าตัวของเบรก พอเบรกเสร็จสิ้นเรียบร้อยส่วนมากแล้วมักจะกลับมาทดสอบที่ตัวของแนวรับอีกครั้งหนึ่งตรงนี้แล้วก็จะกลับขึ้นไปในทิศทางปัจจุบันของราคาหรือว่าทำ price action ก็คือยังเป็นในส่วนของขาขึ้นอยู่อย่างในตัวอย่างในกราฟตรงนี้เนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะตีในส่วนของแนวรับแนวต้านไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างสักประมาณตรงนี้แล้วกัน อย่างในกราฟที่คุณเห็นเนี่ยก็คือตัวของราคาก็จะเป็นในขาขึ้นอยู่เราก็จะตีในส่วนของแนวรับใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับตอนแรกมันจะเป็นในส่วนของแนวต้านก่อนตอนนี้ยังเป็นแนวต้านอยู่นะแต่พอราคามันทะลุขึ้นไปได้สิ่งที่เราคาดหวังก็คือราคาต้องกลับมาทดสอบตรงนี้ซึ่งกลายเป็นแนวรับไปแล้วแล้วก็จะวิ่งขึ้นข้างบนตามแนวโน้มหลักของมันก็คือในส่วนของขาขึ้นนั่นเอง วิธีการตีส่วนมากผมจะไม่ค่อยสนใจส่วนหางสักเท่าไรนะครับหางคืออะไรก็คือตัวที่เป็นเส้นที่ดีดขึ้นมาตรงนี้ส่วนมากแล้วเนี่ยผมจะตีติดตัวของบอดีเลยบอดีของแท่งเทียนเลยเพราะอะไรถึงไม่ค่อยสนใจส่วนหางเพราะว่าตัวของส่วนหางเนี่ยส่วนมากแล้วจะวิ่งค่อนข้างที่จะรุนแรงและส่วนมากแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ตัวของแนวรับที่แข็งแกร่งเท่าไรนะครับ ราคาเนี่ยมันสามารถที่จะวิ่งทะลุส่วนหางมาได้ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยวิ่งทะลุบอดีส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะกลับขึ้นไปตามแนวโน้มปัจจุบันของมันนั่นเอง เมื่อเราตีได้แบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะย้อนกลับไปที่ Time Frame 5นาทีอันนี้คือ Time Frame 5นาทีนะครับตัวของเส้นที่เราตีก็อยู่ค่อนข้างที่จะห่างไกลพอสมควรเราก็รอเวลาไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวของราคามันจะมาที่แนวรับที่เราตั้งไว้อย่างตรงนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าก็ใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับรอให้ราคาเนี่ยกลับมาที่ตัวของแนวรับที่เราตั้งไว้นั่นเองเมื่อราคากลับมาที่แนวรับที่เราตั้งไว้เนี่ยให้คุณสังเกตดูคุณก็จะเห็นได้ว่า
ก่อนหน้านี้ราคามันจะเป็นในส่วนของแนวโน้มขาลงค่อนข้างที่จะยาวนั่นก็คือจุดสูงสุดมันต่ำลงเรื่อยๆแล้วก็จุดต่ำสุดก็ต่ำลงเรื่อยๆด้วยก็จะเป็นในส่วนของขาลงโดยสมบูรณ์วิธีการเข้าเทรดของเราจะรอจนกว่าตัวของราคาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มเกิดขึ้นอย่างที่คุณเห็นตรงนี้นะครับที่จริงแล้วจุดต่ำสุดเนี่ยมันต้องต่ำลงเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าราคามีการทะลุออกไปได้ พอทะลุออกไปได้เราก็จะใช้หลักการเดียวกับตัวของแนวโน้มใหญ่ของเราหรือว่า Time Frame H1 ของเรานั่นก็คือรอให้ราคากลับมาทดสอบที่ตัวของแนวรับตรงนี้ก่อนถ้ามันผ่านไปไม่ได้เราก็จะเข้าเทรดทางด้านของขา Buy นั่นเองซึ่งตัวที่เราจะมองว่ามันผ่านได้ผ่านไม่ได้ส่วนมากเขาก็จะใช้แพตเทิร์นพื้นฐานนั่นก็คือ1เป็นแฮมเมอร์ก็ได้แฮมเมอร์หัวขึ้นอย่างงี้นะครับ ซึ่งสีข้างในก็ควรที่จะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีของขาขึ้นหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือในส่วนของ Pin Bar Pattern Pin Bar Pattern ก็จะหน้าตาประมาณนี้อันแรกจะเป็นแดงลงมาก่อนขาลงมาก่อนเสร็จปุ๊บมี Pin Bar แล้วเกิดตัวของขาขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงบ่งบอกให้เห็นถึงว่าตัวของแนวโน้มขาลงน่าจะหมดแล้วและราคาใน5นาทีน่าจะเปลี่ยนจากแนวโน้มขาลงเป็นขาขึ้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีหรือเปล่าจากตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าเมื่อราคาทะลุออกไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยมันก็เกิดตัวของ Pin Bar เกิดขึ้นตามด้วยแท่งสีฟ้าบ่งบอกให้เห็นถึงตอนนี้ราคาน่าจะเป็นในส่วนของขาขึ้นเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยตัวของ Hammer แบบนี้ก็ควรตามด้วยแท่งที่บ่งบอกถึงแนวโน้มขาขึ้นนะครับถึงน่าจะเข้าเทรดแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Hammer เดี่ยวๆเนี่ยโอกาสที่ราคามันสามารถที่จะลงไปต่อได้ก็ยังมีค่อนข้างที่จะสูงอย่างในนี้นะอันเนี้ยก็คือ Hammer เสร็จปุ๊บรอให้มีแท่งที่เป็นสีฟ้าเกิดขึ้นแบบนี้ก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทันทีนะครับโดยที่เราจะตั้งในส่วนของการ buy เอาไว้ที่ราคาสุดแท่งของแนวโน้มขาขึ้นตรงนี้ส่วน stop loss เราจะให้อยู่ต่ำกว่าจุดต่ำสุดสักเล็กน้อยของแท่งที่เกิดการปรับตัวเกิดขึ้นเมื่อเราตั้งแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะตั้งระดับทำกำไรเป็น2เท่าของระดับหยุดขาดทุนระดับหยุดขาดทุนตอนนี้อยู่ที่2,012นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับทำกำไรของเราก็จะไปอยู่ที่4,024นั่นเองเราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น4024เสร็จปุ๊บเมื่อเราตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็รอเวลาได้เลยครับแล้วดูว่าราคาเนี่ยมันสามารถที่จะไปถึงจุดหมายของเราที่2เท่าได้หรือเปล่า อันนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาเนี่ยมันสามารถที่จะไปถึง2เท่าได้และอย่างที่บอกว่าตัวของ Stop Loss ก็ควรที่จะตั้งเลยในส่วนของจุดต่ำสุดมาสักเล็กน้อยนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดน Stop Loss เกี่ยวไปได้หลังจากที่เราเข้าเทรดตรงนี้มันก็จะมีเทรดที่2เกิดขึ้นเช่นเดียวกันแล้วก็จะเกิดขึ้นที่ตัวของจุดแนวรับของเราที่เราตีไว้ก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดต่อเนื่องได้เลยนะครับ โดยที่เราจะซื้อตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นแบบ Pin Bar นั่นเองแพทเทิร์น Pin Bar ก็คือมันจะมีในส่วนของแท่งเทียนสีแดงเกิดขึ้นเป็นขาลงก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดตัวของ Pin Bar แล้วก็จะมีแท่งเทียนสีฟ้าเกิดขึ้นเป็นของขาขึ้นซึ่งบ่งบอกว่าตอนนี้แนวโน้มขาลงที่เกิดขึ้นน่าจะหมดไปแล้วเสร็จปุ๊บก็จะเป็นในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นเกิดขึ้นเมื่อเราเห็นแบบนี้เราก็ตั้งตัวของ buy ไว้เลยนะครับเมื่อแท่งเทียนนี้ปิดนะรอให้มันปิดก่อนแล้วตัวของ stop loss ก็จะอยู่ใต้ตัวของแท่งเทียนที่เป็น pin bar สักเล็กน้อยเพราะเราถือว่าตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับที่สำคัญถ้าเกิดว่ามันผ่านตรงนี้ไปได้โอกาสที่ราคาอาจจะไม่ขึ้นก็มีค่อนข้างที่จะสูงเมื่อเราตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยระดับหยุดขาดทุนเราอยู่ที่1,564เพราะฉะนั้นระดับทำกำไรเราก็จะอยู่ที่
128นะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำกำไรได้ให้ย้อนกลับไปดู H4 อีกนิดหนึ่งนะครับคุณก็ยังเห็นได้ว่าตอนเนี้ยราคามันก็ยังไม่มีจุดสูงสุดใหม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตัวของเบรกเอาต์ที่เราใช้เล่นก็ยังจะเป็นแนวรับเดิมที่เกิดขึ้นตรงนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาสามารถที่จะทะลุจุดสูงสุดตรงนี้ไปได้ตัวของเส้นแนวรับตรงนี้ของเราเนี่ยก็จะขยับขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือตัวอย่าง buy ง่ายๆนะครับต่อไปเรามาดูตัวอย่างทางด้านเซลล์กันตัวอย่างทางด้านเซลล์ก็เช่นเดียวกันอันดับแรกให้เราดูก่อนว่าตอนเนี้ยราคาเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าขาลงเราจะใช้อ่าช่วงเวลาประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับอันนี้คุณก็จะเห็นจากกราฟได้เลยว่าราคาเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงถ้าเกิดว่าใครดูไม่เก่งก็ดูง่ายๆว่าตัวของราคาเนี่ยมองด้วยตาเปล่ามันเป็นขาขึ้นขาลงก็น่าจะทราบได้เช่นเดียวกัน อย่างที่เห็นในกราฟตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้จุดสูงสุดอยู่ตรงนี้จุดต่ำสุดจุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแนวโน้มในส่วนของขาลงโดยสมบูรณ์เมื่อเราเห็นแนวโน้มขาลงแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราทำต่อมาก็คือเราจะตีเส้นในส่วนของแนวต้านไว้นั่นเองตอนแรกก็จะเป็นในส่วนของแนวรับก่อนนะมันเป็นแนวรับมาก่อนพอมันทะลุไปได้ ก็จะเกิดการเบรกเอาต์เกิดขึ้น เมื่อเกิดการเบรกเอาต์เกิดขึ้นสิ่งที่เราจะทำก็คือรอให้ราคากลับมาที่แนวอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ที่กลายเป็นแนวต้านแล้วแต่เราจะไม่ได้เข้าที่ไทม์เฟรม4ชั่วโมงนะครับเราจะไปรอที่ไทม์เฟรม5นาทีแล้วก็เข้าซึ่งตรงนี้ก็ต้องอาศัยความอดทนพอสมควรในการรอแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าที่ไทม์เฟรม4ชั่วโมงโอกาสที่ทำ risk to reward 1:2 2:1เนี่ย มันก็จะน้อยลงไปด้วยเพราะว่ากว่าจะรอแท่งจบแต่ละแท่งตัวของราคาที่เราใช้เข้าเซลล์มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าตัวของ5นาทีเรามาดูที่5นาทีกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็รอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องกลัวว่าราคาเนี่ยมันห่างเส้นมากแล้วเราต้องเข้าเทรดแล้วอะไรไม่ต้องนะครับรอไปเรื่อยๆเลยจนกว่าตัวของราคาเนี่ยมันสามารถที่จะกลับมาทดสอบที่เส้นได้ เราก็ไปเช็ค H4 ด้วยนะครับว่าตอนเนี้ยมันมีตัวของจุดสูงสุดใหม่แล้วมีการทะลุออกไปแล้วหรือยังตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะรอตัวของ5นาทีต่อไปการเทรดแบบนี้การเทรดแนวรับแนวต้านซึ่งอาศัย H4 เนี่ยก็ต้องใจเย็นนิดหนึ่งโอเคตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือราคาเนี่ยมันมาทดสอบที่เส้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ต่อมาสิ่งที่เราจะทำก็คือเราเห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้ราคาเป็นแนวโน้มขาขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดเนี่ยมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับการที่ราคามันจะเปลี่ยนแปลงแนวโน้มได้สำหรับในส่วนของขาเซลล์หรือว่าขาลงนั่นก็คือจุดต่ำสุดมันต้องถูกเบรกลงมาให้ได้นะครับถูกเบรกลงมาด้านล่างให้ได้ก่อน จึงจะสิ้นสุดในส่วนของขาขึ้นที่เราเห็นใน5นาทีตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่มันต้องเบรกก็คือแถวนี้นะครับเราก็รอเวลาเห็นไหมครับว่าตัวของราคาเนี่ยมันสามารถที่จะเบรกออกไปได้แล้วกลับขึ้นไปด้านบนอีกรอบเราก็ยังไม่เข้าเทรดนะครับการที่มันเบรกแล้วมันกลับขึ้นไปด้านบนอีกรอบเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเข้าเทรดตรงที่เป็นในส่วนของแนวรับแนวต้านตรงนี้เลย ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรเพราะว่ามันอาจจะทะลุขึ้นไปได้นะครับตัวของขาขึ้นอาจจะไม่ได้สูญเสียโมเมนตัมจริงๆสูญเสียพละกำลังจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็รอไปก่อนนะครับแล้วเสร็จปุ๊บคุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีในส่วนของจุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันเป็นขาลงก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยเราก็รอเวลานะครับ คุณก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยใกล้กลับขึ้นมาทดสอบแล้วแต่ยังไม่โดนเท่าไรโอเคเราก็จะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยราคา
มันกลับมาทดสอบแล้วเมื่อกี้ผมใช้ตัวของจุดสูงสุดตรงนี้เนาะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีตัวต่ำลงเราก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันมาทดสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยเมื่อราคามันมาทดสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยคุณก็จะเห็นสิ่งที่เราต้องการก็คือในส่วนของ Hammer Pattern นั่นเอง Hammer Pattern เกิดขึ้นเสร็จเรียบร้อยยังไม่ต้องเข้าเทรดรอแท่งเทียนถัดไปก่อนแท่งเทียนถัดไปต้องเป็นยังไงก็คือมันต้องเป็นในส่วนของสีแดงแล้วก็มีขนาดพอประมาณไม่ใช่ว่าสีแดงเล็กๆแบบถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงแบบขีดๆอย่างงี้ไม่ต้องเข้านะครับรอให้เป็นสีแดงที่มี เนื้อหนังมังสานิดหนึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เราก็จะเข้าเซลล์ในทันทีช็อตโดยที่เราจะตั้งเผื่อไว้ข้างบนสักเล็กน้อยนะครับจากจุดสูงสุดที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำกำไรอยู่ที่2เท่าเช่นเดิมแบบนี้ก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้วเราก็ไปเช็กตัวของ4ชั่วโมง4ชั่วโมงตอนนี้อย่างที่เห็นว่าก็ยังไม่มีในส่วนของแนว รับใหม่เกิดขึ้นนะครับแนวต้านใหม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ยังยึดตัวของเส้นนี้เป็นหลักอยู่เรามาดูตัวอย่างขาลงอีกสักตัวอย่างนะครับตอนนี้เนี่ยก็ทองคำทำแนวโน้มขาลงอยู่แล้วก็เราตีเส้นในส่วนของแนวรับแนวต้านไว้อยู่ตรงนี้นะเสร็จปุ๊บเมื่อเราได้เส้นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราย่อไปที่ Time Frame 5นาทีนะครับเพื่อรอให้ราคามันกลับมาทดสอบที่เส้นแล้วก็ย้อนไปที่5นาทีให้รอไปเรื่อยๆนะครับ รอราคาไปเรื่อยๆ ตอนนี้เนี่ยอ่าผมรีเพลย์ให้ดูก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาใกล้ในส่วนของเส้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านถ้าเกิดว่าเทรดไปแล้วเนี่ยอาจจะหงุดหงิดแล้วก็เข้าเทรดก่อนอันนี้ก็ไม่สมควรนะครับตอนนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันมาทดสอบที่เส้นแล้วเสร็จปุ๊บเราก็รอจนกว่าตัวของราคามันจะทำในส่วนของแนวโน้มขาลงให้ได้ก่อน เพราะตอนนี้เนี่ยแนวโน้มหลักใน5นาทียังเป็นในส่วนของขาขึ้นนะครับเพราะว่าจุดสูงสุดยังสูงขึ้นแล้วก็จุดต่ำสุดยังสูงขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอจนกว่าแนวโน้มใน5นาทีเป็นขาลงแล้วเราค่อยเข้าเทรดก็ยังค่อนข้างไซด์เวย์อยู่นะครับตอนนี้เริ่มลงไปด้านล่างแล้วเสร็จปุ๊บตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าอย่างช่วงก่อนตอนที่มันลงไปด้านล่างแสดงว่าตอนนี้แนวโน้มขาลงเริ่มเกิดขึ้นแล้วมันกลับมาทดสอบก็จริง แต่อย่างที่คุณเห็นในกราฟนะครับ มันไม่มีจุดเข้าที่เหมาะสมเลย แล้วมันก็ลงไปด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง แล้วกลับขึ้นมาทดสอบอีกครั้ง ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีในส่วนของตัวแฮมเมอร์เกิดขึ้น แล้วก็ตามด้วยแท่งเทียนสีแดงขาลงที่เราต้องการพอดี เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลย โดยหวังผลที่2เท่าเหมือนเดิม เราช็อตเลยนะครับ ตั้ง stop loss ไว้เหนือตัวของแท่งเทียน สักหน่อยแล้วก็ตั้งผลตอบแทนไว้ที่2เท่าตรงนี้คุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้วอันนี้ก็คือระบบเทรดสั้น5นาทีที่ใช้ในส่วนของแนวรับแนวต้านแล้วก็ในส่วนของ Pin bar หรือว่า Hammer ในการใช้เทรดนะครับถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้เนี่ยแนะนำว่าคุณควรที่จะฝึกฝีมือด้วยการ back test ก่อนแล้วก็ดูว่าเหมาะสมกับตัวคุณหรือเปล่าในการใช้เทรด เพราะว่าระบบเทรดพวกนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์และก็ต้องมีการวิเคราะห์ที่ดีด้วยถ้าระบบเทรดนี้ถูกใจคุณก็กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ